ความมีเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่เราเกิดมาครบพร้อมแต่แรกแต่ความมีเสน่ห์เป็นสิ่งที่เราสร้างและพัฒนามาขึ้นได้ด้วยตัวเองวันนี้พอดแคสต์วีระชัยเราจะพาคุณไปค้นพบหลักการ5ข้อสำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นโดยเริ่มตั้งแต่การเรียนรู้ที่จะเป็นนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมการฟังมากกว่าพูดการเข้าใจและยอมรับอารมณ์ของผู้อื่นไปจนถึงการสร้างความมั่นใจในตัวเองเราจะเจาะลึกเข้าไปในแต่ละขั้นตอนว่าทำไมสิ่งเหล่านั้นถึงมีความสำคัญและจะช่วยเปลี่ยนแปลงคุณได้อย่างไรเรามาติดตามคำแนะนำเหล่านี้และเตรียมตัวเพื่อก้าวสู่การเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ในแบบของคุณเองได้เลยครับเรามาเริ่มที่หลักการที่1นะครับคือการพัฒนาทักษะการเล่าเรื่องคนที่มีเสน่ห์มักเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีเยี่ยมเรื่องราวมีพลังในการดึงดูดกระตุ้นและสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับผู้คนหากคุณเรียนรู้วิธีเล่าเรื่องที่ดีขึ้นความมีเสน่ห์ของคุณก็จะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่คุณเล่าเรื่องออกมาเรื่องราวช่วยสร้างสายสัมพันธ์ทางอารมณ์และการเข้าใจที่ทำให้ผู้อื่นเชื่อมต่อกับคุณได้สตีฟ จ็อบส์เองคือหนึ่งในนักเล่าเรื่องที่ยอดเยี่ยมของโลกจ็อบส์ใช้สูตรการเล่าเรื่องแบบง่ายๆเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ฟังโครงสร้างของเขาประกอบด้วย3ส่วนคือการเริ่มต้นเรื่องการเผชิญปัญหาและการแก้ปัญหาเรามาลองดูการนำเสนอ iPhone ในปี 2007 ของสตีฟ จ็อบส์เขาใช้โครงสร้าง3ส่วนนี้เพื่อสร้างความตื่นเต้นและลุ้นระทึกในแต่ละขั้นตอนเขาเริ่มการนำเสนอให้ผู้คนเห็นภาพรวมของสิ่งที่พวกเขาจะได้เห็นต่อด้วยการเปิดเผยลักษณะบางอย่างของโทรศัพท์ใหม่ที่เขาจะแนะนำในภายหลังสตีฟ จ็อบส์ดำเนินการเล่าข้อความโดยเน้นประโยชน์ของ iPhone ไม่ใช่แค่รายการสเปคหรือคุณสมบัติของมันเท่านั้นเขาจบการนำเสนอด้วยการสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้ชมทำให้พวกเขาเชื่อว่า iPhone ใหม่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปในทางที่ดีในตอนท้ายของการพูดของเขามันชัดเจนว่าสตีฟ จ็อบส์มีเสน่ห์ที่ทรงพลังบนเวทีไม่ใช่แค่การเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือการนำเสนอธรรมดาเท่านั้นแต่เป็นการแสดงที่มีสไตล์เฉพาะตัวสตีฟ จ็อบส์มีความพิเศษในการเชื่อมต่อกับผู้ชมและเขาเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นลูกค้าที่ภักดีด้วยเรื่องราวที่น่าติดตามเพื่อกลายเป็นนักเรื่องเล่าที่ดีขึ้นลองใช้โครงสร้างการเล่าเรื่อง3ส่วนของสตีฟ จ็อบส์กันดูนะครับหลักการที่2คือการให้ความสำคัญกับการฟังมากกว่าพูดพยายามถามคำถามสบตายิ้มพยักหน้าและตอบสนองทางกายบ้างไม่จำเป็นต้องตอบออกมาเป็นคำพูดเสมอไปแต่เป็นการตอบสนองทางท่าทางและการแสดงออกคนที่มีเสน่ห์มักฟังคนอื่นได้ดีทั้งจากคำพูดและภาษากายลองนึกถึงคนที่คุณรู้จักที่ไม่มีทักษะการฟังที่ดีคุณคิดว่าพวกเขามีเสน่ห์หรือไม่อย่าขัดจังหวะคนอื่นแค่อยู่เคียงข้างและให้ความสนใจกับพวกเขาถ้าคุณรู้สึกหลุดโฟกัสหรือคิดถึงสิ่งที่จะพูดต่อไปนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ฟังอย่างตั้งใจจริงๆโอปราห์ วินฟรีเป็นหนึ่งในคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในโลกและเธอยกย่องว่าทักษะการฟังของตัวเองเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เธอเป็นบุคคลที่น่าสนใจที่สุดเธอมีความสามารถพิเศษในการทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญโอปราห์ วินฟรีกล่าวว่าฉันเคยได้พูดคุยกับผู้คนประมาณ 30,000 คนในรายการของฉันและทุกคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันพวกเขาต้องการการยืนยันเธอเสริมว่าทุกคนที่คุณจะพบมีความปรารถนานี้เหมือนกันและการให้การยืนยันเป็นการกระทำง่ายๆที่บอกคนอื่นว่าฉันเห็นคุณอยู่นะฉันฟังคุณอยู่นะและสิ่งที่คุณพูดนั้นมีความสำคัญถ้าคุณอยากเพิ่มความมีเสน่ห์ของตัวเองให้เรียนรู้ที่จะฟังด้วยความตั้งใจที่จะเข้าใจไม่ใช่เพื่อหาคำตอบในการสนทนาครั้งนั้นๆหลักการที่3เป็นหลักการง่ายๆสั้นๆนะครับคือการแสดงความสนใจกับทุกคนที่คุณได้พบคนที่มีเสน่ห์มักไม่ให้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางแต่พวกเขาหันความสนใจไปที่ผู้อื่นเปลี่ยนมุมมองจากตัวเองไปยังผู้อื่นพยายามหลีกเลี่ยงการตัดสินและแสดงความอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตงานอดิเรกอาชีพและความฝันของพวกเขาจัดการกับทุกคนด้วยใจที่เปิดกว้างและไม่ตัดสินว่าพวกเขาดีหรือไม่ดีแต่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับแต่ละคนที่คุณพบการตัดสินผู้อื่นทำให้โลกของคุณแคบลงในขณะที่ความอยากรู้อยากเห็นนำไปสู่ความเข้าใจโลกที่กว้างขึ้นการตัดสินผู้อื่นอาจเพิ่มความกังวลให้กับตัวคุณเองในขณะที่ความอยากรู้อยากเห็นสามารถทำให้คุณหลุดพ้นจากความกังวลนั้นได้ด้วยการมีความอยากรู้อยากเห็นคุณจะเปิดประตูสู่โอกาสและทางเลือกมากมายในชีวิตเรามาต่อกันที่หลักการที่4กันนะครับคือการยอมรับและเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่น
ความเข้าอกเข้าใจไม่ใช่ข้อเสียแต่เป็นความสามารถที่ทำให้คุณเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้แดเนียลโคลแมนกล่าวไว้ว่าความเข้าอกเข้าใจคือทักษะพื้นฐานสำคัญที่ทำให้คนที่ประสบความสำเร็จใช้งานได้ดีในสังคมความเข้าอกเข้าใจเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการเป็นคนมีเสน่ห์นะครับอารมณ์ไม่ได้มีตรรกะอยู่เสมอไปไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจอารมณ์ทั้งหมดก็ได้แต่แค่ยอมรับว่ามันมีอยู่การยอมรับไม่ได้หมายความว่าคุณเห็นด้วยกับมันเสมอไปอย่าพยายามจะแก้ไขความรู้สึกของคนอื่นแต่แค่ยืนยันและรับรู้ความรู้สึกของพวกเขาก็พอเมื่อคนอื่นรู้สึกเศร้าหรือโกรธพวกเขาไม่ต้องการคำแนะนำจากคุณแต่พวกเขาต้องการการเชื่อมต่อทางอารมณ์คนที่กำลังเผชิญปัญหามักรู้สึกแยกตัวจากสิ่งรอบข้างดังนั้นให้คุณเปิดใจและยอมรับพวกเขาเข้ามาเพราะข้อมูลไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกสถานการณ์บางครั้งคุณต้องขยายใจของคุณมากกว่าขยายความรู้มาถึงหลักการสุดท้ายแล้วนะครับคือการพัฒนาความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจไม่ใช่เรื่องของการรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นแต่เป็นความรู้สึกภายในที่คุณทำอะไรได้ดีก่อนที่ผมจะได้เรียนรู้หลักสูตร 4C ในการสร้างความมั่นใจที่แดนซัลลิแวนสร้างขึ้นผมเคยมีปัญหากับความมั่นใจในตัวเองจนถึงตอนนี้หลักสูตร 4C ทำงานได้ดีมากแดนซัลลิแวนคือผู้ก่อตั้ง Strategic Code ได้พัฒนาหลักสูตร 4C เพื่ออธิบายขั้นตอนการสร้างความมั่นใจ 4 ขั้นตอนก่อนที่คุณจะสัมผัสกับความรู้สึกดีจากการมีความมั่นใจคุณต้องผ่าน3ขั้นตอนแรกซะก่อนซึ่งก็คือความมุ่งมั่นสิ่งอื่นไม่สำคัญหากคุณไม่มุ่งมั่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งความกล้าหาญเมื่อคุณตั้งใจทำอะไรสักอย่างอย่ากลัวที่จะออกจากคอมฟอร์ทโซนจงใช้ความกลัวนั้นเป็นแรงผลักดันตัวเองความสามารถเมื่อคุณกล้าทำสิ่งนั้นซ้ำๆคุณจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนและนำไปสู่ความมั่นใจในท้ายที่สุดหลังจากทำ3ขั้นตอนแรกคุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จและความมั่นใจที่จะช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าเมื่อคุณมีความมั่นใจคุณจะกลายเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์และผู้คนจะหลงใหลในบุคลิกของคุณเองด้วยการทำตามคำแนะนำทั้ง5ข้อนี้คุณสามารถเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดที่คุณรู้จักได้เรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับเราได้เดินทางผ่านหลักการที่สำคัญ5ข้อในการสร้างความมีเสน่ห์เริ่มต้นจากการเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีการฟังมากกว่าพูดการเข้าใจอารมณ์ของคนรอบข้างไปจนถึงการสร้างความมั่นใจในตัวเองทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนประกอบที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนรอบๆตัวความมีเสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้เองโดยไม่ต้องพยายามแต่เป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝนและความพยายามต่างๆหวังว่าเคล็ดลับใน5ข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆทุกคนได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกับเราไปในวันนี้หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราขอฝากเพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดติดตาม YouTube นิววิราชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังที่ดีและพบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ